สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กสปันใส่ถ้วยฟอยล์ขนาด 150 ml ค่ะและตกแต่งหน้าเค้กง่ายๆด้วยซอสบลูเบอรี่และฝอยทองค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะก่อนอื่นเราก็มาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะจากจะอบที่อุณหภูมิ 160 องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่ 170 องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะเสร็จแล้วเราก็มาลงมือทำเลยค่ะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในโถตามด้วยไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน 4 ฟองอย่าลืมเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะแนะนำให้ตอกไข่ใส่ทีละ1 ฟองหากว่ามีไข่เสียจะได้ไม่เสียไปทั้งหมดค่ะจากนั้นเราก็จะใส่แป้งค่ะจะใช้เป็นแป้งเค้กค่ะตามด้วยผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในโถส่วนผสมค่ะจากนั้นป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อค่ะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า SP คืออะไรคือแบบนี้ค่ะกระปุกแบบนี้นะคะถ้าไม่มีสามารถใช้โอเวอร์เรทแทนได้ค่ะเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายก่อนที่จะนำไปตีเมื่อคนเข้ากันดีแล้วก็นำไปใส่เครื่องตีได้เลยค่ะอย่าลืมปาดโถด้วยนะคะเปิดสปีดความเร็วต่ำไล่ไปจนถึงความเร็วสูงครั้งแรกตีประมาณ1 นาทีสังเกตดูว่าถ้าขอบโถมีส่วนที่ไม่เข้ากันก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะจากนั้นก็ตีต่อไปยาวๆเลยค่ะโดยเปิดสปีดความเร็วต่ำไต่ไปจนถึงความเร็วสูงตีจนกระทั่งส่วนผสมมีลักษณะข้นมีสีขาวหรือสีครีมอ่อนใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีขึ้นอยู่กับเครื่องของแต่ละท่านด้วยค่ะเมื่อได้ส่วนผสมประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะต่อไปค่ะเราก็จะเปิดสปีดความเร็วต่ำใส่นมลงไปโดยทยอยใส่เทลงไปเป็นสายจนกระทั่งนมหมดค่ะใช้เป็นนมสดรสจืดหรือรสธรรมชาตินะคะจากนั้นใส่กลิ่นวานิลลาลงไปค่ะตีต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ1 นาทีเมื่อครบ1 นาทีก็ทยอยใส่น้ำมันลงไปค่ะจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะสามารถใช้เป็นน้ำมันพืชน้ำมันคาโนล่าหรือน้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะแต่ไม่แนะนำน้ำมันปาล์มนะคะใส่น้ำมันหมดแล้วก็ตีต่อประมาณ1 นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมเนียนค่ะส่วนผสมที่ได้จะเป็นประมาณนี้ค่ะไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวเกินไปจากนั้นเราไปตักใส่ถ้วยฟอยล์เลยค่ะใช้เป็นถ้วยฟอยล์ขนาด 150 ml ตักใส่แต่ละถ้วยในปริมาณ 45 กรัมค่ะก็จะได้ทั้งหมด 10 ถ้วยพอดีค่ะตักใส่จนครบทุกถ้วยแล้วก็กระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อไล่อากาศแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ 160 องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจัดวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 20-23 นาทีค่ะเมื่อครบเวลาก็ลองทดสอบด้วยการใช้นิ้วจิ้มลงไปเบาๆถ้าเค้กไม่จมไม่แฉะก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะจากนั้นนำออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวแล้วก็พักไว้ให้เย็นโดยการคว่ำไว้ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะจากนั้นเราก็นำไปตกแต่งตามต้องการวันนี้จะตกแต่งด้วยบลูเบอรี่และฝอยทองค่ะก่อนใส่หน้าบลูเบอรี่และฝอยทองแจ็คบีบวิปปิ้งครีมรอบๆถ้วยก่อนค่ะใช้หัวบีบเบอร์ 30 ค่ะบีบวนไปรอบๆโดยระวังอย่าให้เกินขอบค่ะเมื่อปิดฝาจะได้ไม่ดูเลอะเทอะค่ะบีบแบบนี้ไปจนครบทุกถ้วยแล้วก็ใส่หน้าตามที่ต้องการวันนี้แจ็คใส่หน้าเป็นบลูเบอรี่และฝอยทองค่ะวันนี้แจ็คใช้เป็นบลูเบอรี่แบบกระป๋องนะคะหรือจะตกแต่งเป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะอย่างเช่นสตรอเบอรี่มะพร้าวสามารถตกแต่งได้หลายหน้าตามที่เราต้องการเลยค่ะวิธีการเก็บก็แนะนำให้ใส่ตู้เย็นนะคะอยู่ได้ประมาณ 3-4 วันเลยค่ะเนื้อเค้กสปันวานิลลาสูตรนี้เนื้อนุ่มมากเป็นสูตรเค้กพื้นฐานต่อยอดได้หลายเมนูขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ